เริ่มเลยนะคะกัลยาณมิตรมดงานและเพื่อนสีทุกคนรู้ไหมคะว่ากับดักที่น่ากลัวที่สุดของการวางแผนเกษียณเนี่ยไม่ใช่การที่เราไม่มีเงินออมนะคะอืมแล้วมันคืออะไรครับคือแบบมันคือการที่เราเอาเงินทั้งชีวิตไปผูกไว้กับสถิติในอดีตที่มันอาจจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้วค่ะอ๋อใช่ครับสภาวะตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก จริงค่ะเอาตรงๆตอนนี้เรากำลังเผชิญกับดัชนีหุ้นโลกที่มูลค่ามันตึงตัวที่สุดในรอบหลายปีเลยแถมดอกเบี้ยก็ผันผวนแล้วก็นะเกณฑ์ภาษีของบ้านเราก็ถูกรื้อใหม่อีกใช่ฮะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมากสำหรับนักลงทุนดังนั้นภารกิจในวิเคราะห์เชิงลึกของเราวันนี้คือการมากางสถิติและข้อเท็จจริงทั้งหมดบนโต๊ะเลยค่ะเพื่อออกแบบสิ่งที่เราเรียกว่าพิมพ์เขียวจัดพอร์ตเกษียณแบบคอเซตไลน์วางเสบียงกองทุนดัชนีโลกปะทะหุ้นคุณค่าน่าสนใจมากครับหัวข้อนี้ใช่ไหมคะเราจะมาเจาะลึกถึงกลไกของมันเลยคือไม่ใช่แค่มานั่งท่องจำว่าต้องซื้อตัวไหนแต่เราอยากให้เพื่อนซีเข้าใจว่าระบบการเงินที่สุขุมและเป็นมืออาชีพเนี่ยมันทำงานประสานกันยังไงเวลาที่เจอวิกฤตค่ะเอ่อการจะสร้างระบบที่ทนทานต่อทุกสภาวะเศรษฐกิจได้เนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับเราต้องแบ่งแยกหน้าที่ของเงินให้ชัดเจนก่อนครับฮะแบ่งยังไงคะคือโมเดล Cost Satellite Setup ที่เราพูดถึงเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความลังเลเลยครับโดยโครงสร้างหลักหรือตัวคอเนี่ยจะกินพื้นที่ประมาณ 70-80% ของพอร์ตทั้งหมดโอ้โห 80% เลยถือว่าเยอะมากนะคะครับผมเพราะหน้าที่ของมันมีเพียงอย่างเดียวเลยครับคือการเกาะติดการเติบโตขอบบนของเศรษฐกิจโลกในระยะยาวแล้วปกติเขาวางอะไรเป็นแกนหลักคะสินทรัพย์ที่สถาบันการเงินส่วนใหญ่วางไว้เป็นแกนหลักก็คือพวกกองทุนรวมดัชนีหุ้นโลกขนาดใหญ่ครับโดยเฉพาะตัว S&P 500 ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นตัวชูโรงหลักเลยเดี๋ยวนะคะขอแทรกนิดนึงคือสถิติย้อนหลังของ S&P 500เนี่ยมันดูดีก็จริงค่ะแบบ10ปีหลังสุดทำผลตอบแทนเฉลี่ย 12.2 ถึง 12.9% ต่อปีใช่ครับตัวเลขสวยมากแล้วถ้าระยะ30ปีก็ยังอยู่ที่ 10.5% ต่อปีแต่ว่าค่า PE ปัจจุบันมันพุ่งทะลุ 30.67 เท่าไปแล้วนะคะก็ค่อนข้างสูงครับแถมน้ำหนักกว่า 34% เนี่ยยังไปกระจุกตัวอยู่กับหุ้นเทคโนโลยีแค่7ตัวหรือกลุ่ม Magnificent Seven อีกการที่เราเอาเงินเกษียณตั้ง 80% ไปวางเป็นคอในของที่ราคาแพงและกระจุกตัวขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การเดินไปติดดอยขอบบนหรอกหรือคะเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับคือสถิติ PE ที่30กว่าเท่าเนี่ยมันดูน่ากังวลจริงๆถ้าวัดจากค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับใช่ค่ะมันดูตึงตัวมากแต่เราต้องเจาะลึกไปที่เหตุผลครับว่าทำไมมูลค่ามันถึงตึงตัวขนาดนี้คือตอนนี้ตลาดกำลังจ่ายราคาพรีเมียมให้กับความคาดหวังในเทคโนโลยี AI ครับซึ่งบริษัทกลุ่ม Magnificent Seven ก็คือผู้กุมโครงสร้างพื้นฐานนี้ไว้ทั้งหมดเลยถูกต้องเลยครับแต่ว่าจุดแข็งที่แท้จริงของการใช้ S&P 500 เป็นคอเนี่ยมันไม่ใช่การฝากความหวังไว้กับหุ้นเจ็กตัวนี้นะครับแล้วมันคืออะไรล่ะคะมันคือกลไกการทำความสะอาดตัวเองหรือ self cleansing mechanism ของดัชนีครับฟังดูเหมือนระบบกรองน้ำเลยค่ะมันทำงานยังไงคะคือดัชนีตัวนี้ใช้วิธีถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาดครับหรือ market cap weighted ถ้าสมมุติวันหนึ่งฟองสบู่ AI มันแตกหรือบริษัทพวกนี้ผลประกอบการร่วงลงมาระบบมันก็จะปรับตัวหรอคะใช่ครับระบบมันจะทำการลดน้ำหนักหุ้นพวกนี้ลงแบบอัตโนมัติเลยแล้วก็จะดึงบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นที่กำลังเติบโตขึ้นมาแทนทีทันทีเข้าใจแล้วค่ะหมายความว่าเรากำลังซื้อกลไกคัดกรองอัตโนมัติไม่ได้ซื้อแค่ตัวหุ้นเก่งกำไรใช่ครับการถือคอแบบนี้มันเลยไม่ใช่การแทงหวยว่าเทคโนโลยีต้องชนะตลอดไปแต่เป็นการซื้อระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงที่สุด500อันดับแรกของโลกณช่วงเวลานั้นๆตลอดเวลาต่างหากครับเคลียร์เลยค่ะแต่ถึงอย่างนั้นนะคะการรอให้กลไกดัชนีปรับตัวตอนฟองสบู่แตกเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับช่วงเวลาที่พอร์ตติดลบหนักแล้วก็ขาดสภาพคล่องอยู่ดีใช่ไหมคะใช่ครับตรงนั้นเป็นจุดอ่อนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่เราไม่ควรใส่เงินเต็ม 100% ไปกับ S&P 500 แล้วจำเป็นต้องมีฝั่ง Satellite หรือส่วนเสริมเข้ามาช่วยพยุงในสัดส่วน 20-30% ที่เหลือใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดครับนั่นแหละคือหน้าที่ของสินทรัพย์ทางเลือกขอบล่างที่ราคาปลอดภัยครับแล้วช่วงที่ตลาดโลกผันผวนหนักๆเนี่ยสินทรัพย์ตัวไหนที่ตอบโจทย์คะคือในช่วงที่ตลาดโลกเกิดการสลับกลุ่มทุนหรือที่เรียกว่า sector rotation เนี่ยหุ้นเติบโตสูงมักจะโดนเทขายหนักมากครับเราเลยต้องมีแหล่งผลิตกระแสเงินสดที่เสถียรเพื่อนำมาหล่อเลี้ยงพอร์ต
พอจะยกตัวอย่างที่เป็นสถิติชัดๆได้ไหมคะ ตัวอย่างที่สถิติสนับสนุนชัดเจนเลยก็คือหุ้นไทยคุณค่าที่จ่ายปันผลสูงครับ โดยเฉพาะการลงทุนผ่านดัชนี ZSHD หรือ Set High Dividend 30 ครับ ทำไมต้องเจาะจงที่ ZHD คะในเมื่อกองทุนปันผลในตลาดบ้านเราก็มีให้เลือกตั้งเยอะแยะ กลไกอะไรในดัชนีนี้ที่ทำให้มันเป็นกันชนได้ดีกว่าตัวอื่น ความลับของ ZHD เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเดินหาหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆอย่างเดียวนะครับ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่คะ มันอยู่ที่เงื่อนไขการคัดกรองที่เข้มงวดมากครับ คือดัชนีนี้บังคับเลยว่า บริษัทต้องมีประวัติจ่ายปันผลต่อเนื่องมาแล้วอย่างน้อย 3 ปี อ๋อ คือต้องสม่ำเสมอด้วย ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อัตราส่วนการจ่ายเงินปันผลต่อกำไรสุทธิ หรือ dividend payout ratio เนี่ยจะต้องไม่เกิน 100% ครับ กฎข้อนี้มันช่วยป้องกันอะไรคะ กลไกตรงนี้มันช่วยป้องกันสิ่งที่เราเรียกว่า value trap ครับ หรือกับดักหุ้นคุณค่า อ๋อ ที่แบบว่าบริษัทไปแอบกู้เงินมาเพื่อจ่ายปันผลสูงๆ ดึงดูดนักลงทุนใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ แบบนั้นอันตรายมาก ซึ่งสถิติ 3 ปีย้อนหลังชี้ชัดเลยนะครับว่า หุ้นใน ZHD เนี่ยมี dividend yield เฉลี่ยสูงถึง 5.58% โห 5% กว่าเลยนะคะ ครับแล้วยังมีถึง 16 บริษัทเลยนะครับ ที่จ่ายปันผลสูงอยู่ในระดับ 5.43 ไปจนถึง 17.03% ต่อปีเลย ถือว่าสูงมากค่ะ การเลือกล็อกกระแสเงินสดระดับ 5% ไว้ในพอร์ตแบบเนี้ยมันก็คือการสร้างเกราะป้องกันความผันผวนอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะ ถูกต้องครับ แบบนี้อารมณ์มันเหมือนเรากำลังสร้างระบบสุริยะของตัวเองนั่นแหละค่ะเพื่อนซี่ คือให้ S&P 500 ทำหน้าที่เป็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลาง เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากฮะ ใช่ค่ะ มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลคอยรักษาศูนย์กลางพอร์ต ให้เราเติบโตสะสมความมั่งคั่งในระยะยาว ส่วนตัวดัชนี ZHD ก็เหมือนกับดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่รอบ คอยหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ๆคอยเก็บเกี่ยวเฉพาะจุด แล้วแปลงเป็นกระแสเงินสดกลับเข้ามาเติมเสบียงให้พอร์ตในวันที่ตลาดโลกเกิดพายุ ฟังดูเป็นคู่หูที่ลงตัวแล้วนะคะเนี่ย ครับผมโครงสร้างนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลย แต่สมมติว่ากัลยาณมิตรมดงานมีเงินก้อนหนึ่ง การจะเอาไปโยนใส่2 กองทุนนี้ในบัญชีธรรมดา มันอาจจะเสียของไปหน่อยนะคะ ทำไมล่ะครับ ก็รัฐบาลเขามีสูตรเร่งผลตอบแทนให้เราตั้งแต่วันแรกที่ซื้อเลยไงคะเรากำลังพูดถึงการแยกถังประหยัดภาษี RMF ปะทะไทย ESGX ค่ะ อ๋อ เรื่องนี้สำคัญมากครับ คือการจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation เนี่ย มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ก็ต่อเมื่อมันถูกวางอยู่ในโครงสร้างภาษีที่ถูกต้องครับ งั้นเรามาแกะกลไกของถังแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ นั่นคือ IMF หรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ ได้ครับ สำหรับ IMF กฎเกณฑ์ปัจจุบันให้เพดานเราลงทุนได้ 30% ของเงินได้พึงประเมินนะครับ แต่มีเงื่อนไขใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือเมื่อรวมกับกองทุนกลุ่มเกษียณอื่น ๆ แล้วเนี่ย ต้องไม่เกิน 500,000 บาทครับ แล้วเรื่องสภาพคล่องล่ะคะ เงื่อนไขสำคัญเลยคือสภาพคล่องจะถูกล็อกยาวครับ เราต้องถือครองไม่น้อยกว่า 5 ปีเต็ม และจะขายได้ก็ต่อเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เท่านั้น ถังใบนี้มันก็เลยน่าจะเหมาะที่สุดที่จะใช้รองรับแกนกลางอย่าง S&P 500 ใช่ไหมคะ เพราะกรอบเวลาที่มันล็อกยาวนานเนี่ยจะช่วยซึมซับความผันผวนของตลาดหุ้นโลกได้ ถูกต้องเลยครับ แล้ววงเงิน 500,000 บาทนี้ เราควรเทน้ำหนักไปให้ S&P 500 ทั้งหมด 100% เลยไหมคะ หรือว่าควรจะมีการกระจายความเสี่ยงซ้อนอยู่ภายในถัง IMF นี้อีกชั้นหนึ่งดี ถ้าอิงตามหลักสถิติเชิงปริมาณนะครับ การที่เราใส่สินทรัพย์เสี่ยงเต็ม 100% ในถังที่โดนล็อกสภาพคล่องยาวขนาดนี้ ถือว่าอันตรายเกินไปครับ แล้วเราควรจัดสรรยังไงดีคะ เราควรจะเจียดพื้นที่ในวงเงิน 500,000 บาทนี้ ไปกระจายความเสี่ยงในกองทุน IMF ที่ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศระดับ investment grade ด้วยครับ ตราสารหนี้ต่างประเทศที่ความน่าเชื่อถือสูงๆนะ แล้วผลตอบแทนมันอยู่ประมาณไหนคะ กลุ่มนี้จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 2.5 ถึง 3.8% ต่อปีครับ ก็ถือว่ามั่นคงเลย กลไกของมันคืออะไรคะทำไมต้องเอามาผสม กลไกของมันคือการทำตัวเป็นตัวหน่วงหรือช็อคแอบซอร์เบอร์ภายในพอร์ตระยะยาวครับ มันจะช่วยคุมดาวไซด์ในจังหวะที่ดัชนีหุ้นโลกปรับฐานรุนแรงได้ดีมากครับ เห็นภาพเลยค่ะ ภาพของ IMF ถือเป็นโครงสร้างคลาสสิกที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ทีนี้รัฐบาลเพิ่งเปิดเกณฑ์ภาษีใหม่ด้วยถังไทย ESG และไทย ESGX ทั้ง2ใบนี้มีกลไกและข้อจำกัดตัวเลขที่ต่างจาก IMF ยังไงบ้างคะ สำหรับถังไทย ESG นะครับ
จะเป็นการแยกวงเงินสิทธิพิเศษออกมาตั้งหากอีกสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทครับ อ๋อคือไม่ได้ไปเบียดโควต้า 500,000 บาทแรกของ IMF ใช่ไหมคะ ใช่ครับ แยกกันเลย และกลไกการล็อกสภาพคล่องของไทย ESG ก็สั้นกว่าด้วย คือบังคับถือครองแค่ 5 ปี นับแบบวันชนวันครับ ฟังดูยืดหยุ่นกว่านะคะ แล้วกรณีของไทย ESGX ล่ะคะ ตัวไทย ESGX เนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็นเงื่อนไขพิเศษเฉพาะกิจครับ เพื่อรองรับเม็ดเงินที่ต้องการโอนย้ายจากกองทุน LTF เดิมที่ยังค้างอยู่ ให้เอามาลดหย่อนภาษีต่อเนื่องได้อีก 5 ปี โควต้าให้เท่าไหร่คะสำหรับตัวนี้ ปีแรกเขาให้โควต้าถึง 300,000 บาทเลยครับ และปีถัดๆไปจะให้ปีละ 50,000 บาทครับ แล้วข้อบังคับการลงทุนล่ะคะ เหมือนกันไหม เหมือนกันเลยครับ ข้อบังคับสำคัญของทั้งไทย ESG และไทย ESGX คือเงินก้อนนี้ประมาณ 60-80% ของ NAV จะต้องถูกบังคับให้ลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้ไทยที่ผ่านเกณฑ์ด้านความยั่งยืนเท่านั้นครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็นชวนคิด ประเด็นไหนครับ คือถ้าเป้าหมายหลักของนักลงทุนคือการจับการเติบโตขอบบนของเศรษฐกิจโลก การที่เราต้องยอมเจียดเงินตั้ง 300,000 บาท ไปล็อกไว้ในไทย ESG ที่ผูกติดกับสภาวะตลาดหุ้นไทย ซึ่งเราก็รู้ว่าเติบโตช้ากว่า เพียงเพื่อแลกกับเงินคืนภาษีเนี่ยมันคุ้มค่ากับต้นทุนค่าเสียโอกาสจริง ๆ หรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากครับ ใช่ไหมคะ คือเอาเงินก้อนนี้ไปสมทบซื้อดัชนีต่างประเทศที่ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10% ต่อปี แบบไม่ต้องไปสนเรื่องลดหย่อนภาษี มันอาจจะรวยกว่าในระยะ 5 ปีหรือเปล่าคะ ลองกางตัวเลขคณิตศาสตร์ดูนะครับ จะเห็นภาพที่ต่างออกไปเลย ยังไงคะ คือสมมุติฐานที่คุณตั้งเนี่ย คุณมองว่าตลาดหุ้นต่างประเทศจะโต 10% ทุกปีใช่ไหมครับ ค่ะ สถิติมันบอกแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงมันมีความผันผวนสูงมากนะครับ บางปีมันอาจจะติดลบ 20% ด้วยซ้ำ อ๋อ จริงด้วยค่ะ แต่การใช้ถังไทย ESG เนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่แน่นอนตั้งแต่วันแรกเลยครับ ยังไงคะ แอบงง สมมุติว่าฐานภาษีของคุณอยู่ที่ 20% คุณลงทุนไปเต็มแม็กซ์ 300,000 บาท คุณจะได้เงินคืนจากรัฐทันทีเลย 60,000 บาทครับ อ๋อ ได้คืนมาสดๆเลย ใช่ครับ นี่แหละคือผลตอบแทน 20% ที่ปราศจากความเสี่ยงอย่างสมบูรณ์แบบ หรือ risk free return ครับ การที่จะมีการันตีผลตอบแทนระดับ 20-30% ทันทีแบบนี้เนี่ยไม่มีตลาดหุ้นไหนในโลกให้คุณได้แน่นอนครับ จริงด้วยค่ะ กลไกนี้มันก็เหมือนกับการเติมมาจิ้นส่วนต่างความปลอดภัยให้พอร์ตเราหนาตักขึ้นครับ ถึงแม้ว่าตัวกองทุนหลักมันอาจจะโตช้าหรือติดลบไปบ้างนิดหน่อย แต่เงินคืนภาษีที่เราได้มาทันทีเนี่ยมันไปชดเชยค่าเสียโอกาส แล้วก็ดึงค่าเฉลี่ยผลตอบแทนรวมของพอร์ตให้สูงขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญเลยแหละครับ เปรียบเทียบเหมือนบ้านเรามีขังเก็บน้ำฝนสำหรับเก็บเงินออมนะคะถังแรกจุได้ 500 ลิตรสำหรับ IMF พอเติมจนเต็มปุ๊บ รัฐบาลก็แถมถังใบใหม่ขนาด 300 ลิตรมาตั้งไว้ข้างถังไทย ESG ใช่ไหมครับ ๆ ใช่ค่ะ แถมยังมีเงินอุดหนุนให้ทันที 20-30% เป็นรางวัลที่เรายอมเติมน้ำลงถังใบนี้ ถือเป็นเสบียงกันชนชั้นดีเลยนะคะแบบนี้ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ แต่ว่านะคะ โครงสร้างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Core Satellite หรือการแยกถังภาษี มันคือภาพ snapshot นะวันที่เริ่มต้นลงทุนเท่านั้นถูกไหมคะ ใช่ครับตลาดมันไดนามิกตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไปสัก 5 ปีหรือ 10 ปี มูลค่าในแต่ละถังมันย่อมโตไม่เท่ากัน ฝั่งดัชนีโลกอาจจะบวมทะลุเป้าหมายไปเลย ส่วนฝั่งตราสารนี้อาจจะแฟบลง ซึ่งตรงนี้จะนำไปสู่ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ค่ะ ใช่เลยครับ และนั่นคือที่มาของกฎเหล็กข้อต่อไปที่เราต้องคุยกัน นั่นคือเรื่องของวินัยการทำ portfolio rebalancing และเทคนิค life path ค่ะ สำคัญมากครับ มันคือการปรับสมดุลสัดส่วนสินทรัพย์ ให้กลับมาสู่พิมพ์เขียวดั้งเดิมที่เราตั้งเอาไว้ตอนแรก แล้วในทางสถิติเขาปรับกันบ่อยแค่ไหนคะ หลักการทางงานเชิงสถิติมี 2 รูปแบบหลักๆครับ แบบแรกคือ time based คือการบังคับตัวเองปรับพอร์ตตามรอบเวลาเลย เช่น ทุก 6 เดือน หรือทุก 12 เดือน อ๋อกำหนดวันไม่เลย แล้วแบบที่2ล่ะคะ แบบที่ 2 คือ threshold based ครับ อันนี้คือการตั้งเซ็นเซอร์สัดส่วนเอาไว้ หากสินทรัพย์ตัวไหนมันเบี่ยงเบนเกินกรอบที่เราตั้งไว้ เช่น บวกลบ 5% หรือบวกลบ 20%เราก็จะทำการปรับทันทีครับ รบกวนจำลองสถานการณ์ตัวเลขให้เพื่อนซีเห็นกลไกของมันหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมการปรับสมดุลนี้ถึงป้องกันไม่ให้เราเดินไปติดดอยได้ ได้เลยครับ สมมุติว่าพิมพ์เขียวแรกสุด คุณตั้งเป้าไว้ที่หุ้นโลก 50% ตราสารหนี้ 50% ด้วยเงินเริ่มต้น 1 ล้านบาทนะครับเนาะทีนี้เวลาผ่านไป 2 ปี ปรากฏว่าหุ้นเทคโนโลยีบูมจัดเลย
มูลค่าส่วนที่เป็นหุ้นโตขึ้นมหาศาลจนสัดส่วนมันขยับกลายเป็นหุ้น 70% และตราสารหนี้หดเหลือแค่ 30% โอ้โห พอร์ตเบี้ยวไปเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ ถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ แปลว่ากรอบระดับความเสี่ยงหรือ risk tolerance ของคุณมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่ะฮะ แล้วมันอันตรายยังไงคะ หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตกขึ้นมา พอร์ตคุณจะพังพินาศหนักกว่าเดิมมากครับ เพราะตอนนี้คุณแบกน้ำหนักความเสี่ยงฝั่งหุ้นไว้ถึง 70% อ๋อ โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ กลไก rebalancing เนี่ยแหละครับ จะบังคับให้คุณขายหุ้นส่วนที่เกิน 20% นั้นออกมา เพื่อนำกระแสเงินสดไปซื้อตราสารหนี้ที่ราคาถูกกว่า เติมให้สัดส่วนมันกลับมาสมดุลเป็น 50-50 ตามเดิมครับ อารมณ์มันเหมือนการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่นะคะเพื่อนซีกิ่งไหนที่มันโตเร็วเกินไปจนทำให้ลำต้นเอียงเสียสมดุล เราก็ต้องตัดมันทิ้งเพื่อรักษาสมดุลของรากเอาไว้ ใช่ครับ ภาพนั้นเลยฮะ ไม่ใช่ปล่อยให้มันโตจนเอียงแล้วโค่นลงมาทับบ้านตัวเองเวลาเจอพายุเข้า แต่เอ๊ะ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาการลงทุนเนี่ย การทำ rebalancing มันดูฝืนธรรมชาติมนุษย์มากเลยนะคะ ฝืนยังไงครับ ก็มันคือการบังคับให้เราขายสินทรัพย์ตัวที่กำลังกำไรดีที่สุด หรือผู้ชนะนั่นแหละ เพื่อเอาเงินไปโปะให้สินทรัพย์ที่ผลงานแย่ๆ แบบนี้มันไม่ขัดกับทฤษฎี let profit run ที่สอนให้เราปล่อยให้กำไรวิ่งไปให้สุดทางหรือคะทำไมเราต้องรีบไปตัดวงจรผู้ชนะด้วยล่ะ ทฤษฎี let profit run เนี่ยมันมักจะถูกใช้ในพอร์ตเก่งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าสำหรับเงินเกษียณอายุเป้าหมายหลักของเราไม่ใช่การไล่ล่าผลตอบแทนสูงสุด หรือ maximize return นะครับ อ้าว แล้วเป้าหมายหลักคืออะไรคะ มันคือการจำกัดความเสี่ยงขาลง หรือ minimize downside risk ต่างหากครับ สถิติทางคณิตศาสตร์พิสูจน์มาแล้วว่า การทำ rebalancing อย่างมีวินัยเนี่ยคือระบบที่บังคับให้เราขายแพงไปซื้อถูกอย่างไร้อคติครับ อ๋อ เป็นการตัดอารมณ์ออกไปเลย ใช่ครับ มันช่วยขจัดอารมณ์ความโลภในยามที่ตลาดเป็นกระทิง และความกลัวในยามที่ตลาดเป็นหมีออกไปจนหมด ทำให้เราสามารถล็อกกำไรออกมาพักไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยได้อย่างสม่ำเสมอครับ ชัดเจนมากค่ะ rebalancing ก็คือการคุมความเสี่ยงระหว่างทาง แต่นอกจากการปรับสมดุลสัดส่วนแล้วเนี่ยเมื่ออายุไขของเราขยับเข้าใกล้เส้นชัยการเกษียณมากขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์เขียวนี้ก็ต้องถูกรื้อโครงสร้างใหม่ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า life path หรือ de-risking ด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า glide path ครับ กลไกของมันเป็นยังไงคะ กลไกของมันคือการปรับลดน้ำหนักสินทรัพย์เสี่ยงลงแบบอัตโนมัติ ตามระยะเวลาที่เหลือน้อยลงครับ ขอยกตัวอย่างตัวเลขให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมคะ ได้ครับ สมมุติว่าตอนที่คุณอายุ 30 ปี คุณอาจจะมีกองทุน S&P 500 ถือไว้สูงถึง 80% เลย เพราะรับความเสี่ยงได้เยอะ อ่าฮะ เพราะยังมีเวลาให้พอร์ตฟื้นตัว ใช่ครับ แต่เมื่ออายุคุณไปแต่ 55 หรือ 60 ปีเนี่ย ระบบนี้จะทยอยรินขายหุ้นเติบโตออกครับ แล้วโยกเม็ดเงินไปเพิ่มสัดส่วนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงแทน เช่น กองทุนตลาดเงิน พันธบัตรรัฐบาล หรือตราสารหนี้ระยะสั้นครับ เหตุผลเชิงกลยุทธ์ที่ต้องรินหายออกแบบนี้คืออะไรคะ ก็เพื่อปกป้องเสบียงเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณไงครับ ไม่ให้เผชิญกับสภาวะตลาดหุ้นพังทลายในช่วง 2-3 ปีสุดท้ายก่อนเกษียณ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่มีรายได้ประจำมาช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุนอีกต่อไปแล้วครับ อุ้ยฟังแล้วเห็นภาพความสำคัญของวินัยเลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะลากกันไปนะคะ ทีมงานขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านเลยนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เนี่ยเป็นกระสุนสำคัญมากค่ะ ที่ทำให้ระบบหลังบ้านของเรา มีเสบียงในการคัดกรองแฟกต์และตัวเลขสถิติแท้ๆมาเซิร์ฟคุมความเสี่ยงพอร์ตให้กับทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากครับ แล้วก็สำหรับกัลยาณมิตรมุดงานท่านใดนะคะ ที่กำลังวางแผนคุมวินัยพอร์ตแล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน ราคาเป้าหมายจากสถาบัน กรอบแนวรับแนวต้าน หรือว่าสถิติตัวเลขของหุ้นและกองทุนรวมตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางทีมงานหลังบ้านเราจะทยอยรวบรวมแฟกต์ของจริง มารีวิวเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยฮะ เดี๋ยวเราจัดให้ ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะหลังจากที่เราผ่าแผนการแยกถังเงินออม RMF ปะทะไทย ESGX ไปแล้วเนี่ยเพื่อนสีเลือกที่จะวางแกนหลักพอร์ตเกษียณไว้กับกองทุนดัชนีโลกหุ้นเติบโตหรือว่าจะเน้นล็อกกระแสเงินสดกับหุ้นคุณค่าปันผลสูงในประเทศคะคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเราอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนเลยมีอีกหนึ่งสถิติที่ผมอยากจะทิ้งท้ายพิจารณากันก่อนจบนะครับ ได้เลยค่ะเรื่องอะไรคะ
ด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี้ยหากอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ขยับไปแตะ 90 หรือ 100 ปี โห อายุยืนยาวมาก ใช่ครับ ทฤษฎี Life Path ดั้งเดิมที่สอนให้เราย้ายเงินส่วนใหญ่ไปอยู่ในตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนต่ำตั้งแต่อายุ 55 ปีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงใหม่ที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ เพราะการที่คุณเอาเงินก้อนใหญ่ไปรับผลตอบแทนแค่ 2% ในขณะที่เงินเฟ้อมันโต 3% ต่อเนื่องไปอีก 40 ปีเนี่ย มันคือการการันตีความเสี่ยงที่เงินจะหมดก่อนลมหายใจครับ อุ๊ย เป็นมุมมองที่น่าขนลุกมากค่ะ ใช่ฮะ ทฤษฎีการเกษียณในอนาคตอาจจะต้องถูกเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย การบาลานซ์ระหว่างความปลอดภัยและการเติบโตจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดของนักลงทุนในทศวรรษหน้าอย่างแน่นอนครับ เป็นข้อคิดยั่วยุที่เจ็บปวด แต่ก็คือเรื่องจริงที่เราต้องเตรียมรับมือเลยค่ะ วันนี้วิเคราะห์กันแบบจัดเต็มมาก ขอบคุณสำหรับข้อมูลแน่นๆนะคะ เพื่อนซีทุกคน เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ